สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ผมก็จะพามาดูรถอีก1คันนะครับอันนี้น่าจะเป็นรถที่เป็นแบบว่าสายวิบากนะครับ MTX ของ Honda นะครับอันนี้ก็จะส่งลูกค้าส่งมาทำที่ร้านก็คือให้บูรณะขึ้นมาใหม่ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่เป็นเจ้าของรถนะฮะที่มาใช้บริการที่ร้านให้เราได้มีโอกาสได้ทำรถคันนี้ขึ้นมาปลุกชีพนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะครับผมก็เก็บสีทำงานชุบเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างของรถคันนี้ทั้งหมดนะฮะยกเว้นอย่างเดียวครับซ่อมเครื่องครับเพราะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับซ่อมเครื่องไม่เป็นอันนี้ต้องขอประทานอภัยจริงๆอันนี้ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาทำนะครับก็สามารถที่จะมาเข้ามาทำที่ร้านได้นะครับใช้เวลาหลายเดือนนิดนึงกว่าจะเก็บงานแล้วก็ได้รถขึ้นมาเต็มคันแบบนี้นะฮะรถ MTX อันนี้ก็น่าจะเป็นยุค70-80ได้ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สำหรับผมแล้วเกิดไม่ทันแน่นอนแต่ก็ยังที่จะเคยได้เห็นผ่านตาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยสัมผัสที่จะได้ทำได้ซ่อมนะครับอันนี้ก็ได้ครั้งแรกนะครับที่ได้บูรณะคันนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นอีก1คันนะครับที่ผ่านมือของพวกผมขึ้นมานะครับถามว่าใช้เวลานานไหมนานเหมือนกันผมไม่รู้จะอธิบายรายละเอียดรถคันนี้ยังไงเนาะแต่ก็รถก็ค่อยๆตามอะไหล่มาใส่ทีละอย่างบางอย่างแบบอะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเก็บงานนะครับสภาพรถก็จะต้องตามอายุของเขาเพื่อจะแล้วก็พยายามที่จะทำออกมาให้เป็นเหมือนรถออกศูนย์ใหม่สมัยก่อนนะฮะเพื่อให้เป็นออริจินอลออกมาเลยเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรเยอะนะครับแต่อะไหล่บางตัวเราก็ไม่สามารถที่จะหาได้ก็ต้องใช้อะไหล่ที่ทดแทนเพื่อที่จะให้รถสามารถครบแล้วก็ขี่ได้ตามปกติเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวก MTX Honda นะฮะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น 125cc นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งผมชอบนะไอ้สำหรับเอาไว้ลุยป่าเข้าป่าเนาะแต่ก็รถยุคก่อนนะครับเดี๋ยวที่ขี่มาก็น่าจะวิ่งได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมชอบนะเวลาผมนั่งผมยืนน่ะได้อยู่นะครับนะขย่งปลายเท้าเลยความสูงได้ครับใครสนใจซื้อแต่ก็ต้องทำใจเรื่องเครื่องนิดนึงนะซื้อไว้เก็บไว้ทำได้อยู่สตาร์ทเท้าครับเฮ้ยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทูทีอันนี้น่าจะผสมถังอย่างเดียวรถยุคก่อนต้องมีควันขาวๆสภาพนี่คุยง่ายว่าทำสีใหม่ทั้งหมดเก็บงานตั้งแต่โครงรถทุกอย่างเลยนะครับถอดยกเครื่องลงแล้วก็เก็บงานพวกสีโครงรถทำพาวเดอร์โค้ดพวกสวิงอาร์มฝาเครื่องอะไรพวกนี้ครับอันไหนเราทำพาวเดอร์โค้ดได้เราก็ทำพาวเดอร์โค้ดเนาะพวกตะแกรงหลังพวกอะไรพวกนี้ครับเบาะก็หุ้มมาใหม่ปัก Honda ทำหุ้มให้กลับมาเป็นออริจินอลของเขาเหมือนเดิมนะครับก็มีแอบแต่งบ้างนิดหน่อยพวกหัวน็อตนิดนึงแล้วก็อย่างพวกยางพวกล้ออย่างเงี้ยครับก็ยังเป็นของเดิมก็ขึ้นเส้นลวดใหม่ชุบใหม่นะฮะสไตล์ยางก็จะเป็นสไตล์ยางแบบวิบากนิดนึงครับเท่าที่เราหาได้แต่ก็ไม่ถึงกับครบครันหมดทุกอย่างบางอย่างก็จะเก่าๆหน่อยอย่างพวกฝาปิดแบตอะไรพวกนี้จะหาอุปกรณ์ยากนิดนึงก็ยังเป็นออริจินอลของเขาเหมือนเดิมเป็นงานเก่าๆสมัยก่อนอยู่นะครับเผื่อใครสนใจที่เอาพวกรถสไตล์พวกนี้มาทำที่ร้านนะครับรับทำนะครับแต่ก็รอเวลานานนิดนึงหลายเดือนหน่อยนะฮะกว่าจะทำเสร็จแต่ต้องย้ำอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ซ่อมเครื่องให้นะครับแต่สามารถบิ้วภายนอกทำสีทำความสะอาดภายนอกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งที่ผมให้ดูกันนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเอารูปถ่ายสไลด์ลงให้ดูนะครับว่าผลงานเรามีรายละเอียดอะไรตรงไหนบ้างนะครับส่วนก็ไม่ได้อธิบายอะไรรายละเอียดเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่งานทำสีแล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นอีก1รุ่นนะครับที่อยากจะมาทำ YouTube ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับเผื่อคนไหนบ้านไหนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเก็บแล้วก็บางทีความชอบเนอะสำหรับรถสมัยก่อนอย่างนี้ก็เป็นรถของคุณลุงท่านหนึ่งที่มีความกรุณาอยากกลับรถบูรณะให้กลับมาเหมือนเดิมผมก็เลยรับทำไว้ให้แกนะครับต้องขอบคุณมากนะครับคลิปนี้จะสั้นนิดนึงครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลองขี่กันดูหน่อยว่าถ้าขี่ MTX มันโอเคขนาดไหนเมื่อกี้เราฟังเสียงท่อกันไปบ้างแล้วแต่ยกล้ออะไรอยู่ ค
ได้ใจเลยครับเนี่ยอันนี้ถามว่าได้กำลังต้นก็ถือว่าดีนะครับไมค์ขึ้น60-70ถือว่ายังแรงอยู่เหมือนกันนะครับถ่ายควันทูทีนะครับต้องไม่พลาดยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆนะครับแต่ก็มีทุกอย่างให้ท่านผู้ชมได้เลือกดูนะครับคนที่สนใจทั้งรถเก่ารถใหม่นะครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กันด้วย